สวัสดีค่ะมีวิการในหน้าบ้านๆมาแล้วจ้าวันนี้จะนำเสนอแปลงที่น่าลงทุนมากๆนะคะเป็นที่ดินสวยอำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีค่ะที่ดินแปลงนี้นะคะนอกจากความร่มรื่นของต้นไม้ภายในแปลงที่เยอะๆแล้วนะคะก็ยังมีบ่อน้ำแบบนี้ด้วยนะคะมีน้ำในแปลงด้วยนี่ส่วนด้านท้ายของแปลงนะคะที่อยู่ทางทิศเหนือค่ะก็จะติดทางรถไฟแบบนี้เลยนะคะนี่ทางรถไฟเส้นนี้ก็จะเป็นเส้นที่ขึ้นอีสานนั่นเองค่ะด้านท้ายที่ติดทางรถไฟจะมีขนาด132เมตรนะคะความกว้าง132เมตรนั่นเองและยังอยู่ใกล้สถานีรถไฟมวกเหล็กด้วยซึ่งกำลังก่อสร้างนะคะตอนนี้เขากำลังทำทางรถไฟทางคู่แล้วก็ต่อไปก็จะมีทางรถไฟความเร็วสูงด้วยสถานีรถไฟก็จะอยู่แถวๆบริเวณนี้นะคะแปลงนี้ต่อไปก็จะเดินทางสะดวกมากขึ้นนอกจากมอเตอร์เวย์แล้วก็ยังใกล้ทางรถไฟด้วยใกล้สถานีรถไฟด้วยนะคะส่วนตรงโน้นสีฟ้านั้นจะเป็นโรงเรียนในเรืออากาศแล้วก็โรงพยาบาลภูมิพลนะคะที่กำลังก่อสร้างค่ะด้านหน้าแปลงเขาจะหันหน้าไปทางทิศใต้ซึ่งจะมีวิวภูเขาด้วยนี่ทิศใต้จะวิวภูเขาแล้วก็กว้าง139เมตรนะคะตรงนี้จะกว้าง139เมตรเขาก็ติดถนนลาดยางอย่างดีเลย เรียบกริบอย่างดีเลยนะคะภายในแปลงก็ต้นไม้เยอะมากค่ะสังเกตว่าของเราจะอยู่สูงกว่าเมืองมวกเหล็กอีกเพราะว่าจะไล่ระดับขึ้นมาเรื่อยๆนะคะแปลงนี้จะเป็นที่สูงกว่าตลาดมวกเหล็กนั่นเองทำให้มองไปเห็นทางนู้นเลยทางกลางดงได้ด้วยนะคะนี่หน้าแปลงค่ะรถแปลงแบบนี้อันนี้ก็เพิ่งตัดต้นไม้ไปนะเพราะต้นไม้ค่อนข้างเยอะมากๆค่ะส่วนด้านข้างติดถนนลาดยาง163เมตรก็จะเป็นด้านหน้าของโครงการมวกเหล็กวอลเลย์นั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นที่ดินแปลงนี้เขาติดถนน2ด้านค่ะทำเลดีราคาดีน่าลงทุนมากๆนั่นจะเป็นโครงการมวกเหล็กวอลเลย์เวลาที่คุณจะเดินทางมาก็จับพิกัดมวกเหล็กวอลเลย์ได้เลยอยู่หน้าโครงการเลยค่ะเอกสารสิทธิ์โฉนดคุดแดงนะคะเนื้อที่23ไร่3งานเศษๆนะคะเจ้าของเปิดราคามาที่ไร่ละ2.5 ล้านบาทค่ะถือว่าเป็นราคาถูกนะเพราะว่าปกติจะอยู่ที่ไร่ละ4 ล้าน4 ล้าน5ประมาณนั้นนะคะแปลงนี้เจ้าของขายเพียงแค่ไร่ละ 2.5 ล้านบาทนะคะก็ลองมาชมสถานที่จริงได้ค่ะไม่ว่าน่าลงทุนมากๆเพราะว่าทุกวันนี้นะคะมีคนหาที่ดินแปลงเล็กๆที่มวกเหล็กเยอะมากนะคะแต่ว่าค่อนข้างจะมีน้อยส่วนใหญ่ก็นี่แหละแปลงใหญ่ถ้าเป็นนักลงทุนก็ลองมาทำกำไรได้ค่ะ099 492 9197นะคะเมวิกาในหน้าบ้านๆไม่บวกไม่เทินไม่ขายเกินราคาค่ะขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะแล้วเจอกันได้ในคลิปหน้าคลิปนี้ไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ